เราจะมาใช้ชีวิต24 ชั่วโมงบนเรือมาที่เลยนั่งอยู่นะคือยังไงซิเล่ามึนหัวเอาน้ำมะพร้าวค่ะมาเร็วฉลามกลับไปเรากลับไปเร็วสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่บนเรือกันนะคะทุกคนใช่เราจะมาใช้ชีวิต24 ชั่วโมงบนเรือตอนนี้นะคะคือทุกคนอยู่บนเรือหมดเลยแล้วดูดิแบบนี้บอลดูค่ะกำลังฟินเลยดูปลาใช่กำลังฟินเลยดูปลาแล้วก็ไปดูกันนะคะว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่บนเรือยังไงแบบใช้ของทุกอย่างที่จะกินจะนอนจะอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเรามาดูใช่นี่นะคะแล้วก็อยู่บนเรือเซลลิงกาตาลามันไม่ใช่ กาตามารานถูกแล้วเล่นมุกเหรอเล่นมุกเมื่อกี้เล่นมุกส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนหัวเรือนะคะใช่ครับเนี่ยใช่แล้วก็ข้างหน้าก็มีตะข่ายด้วยเดี๋ยวพวกเราก็ไปดูรอบเรือกันว่าจะมีอะไรบ้างใช่ครับทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นอาหารของทางเรือที่เขาได้เตรียมให้พวกเรานะคะก็จะมีขนมแล้วก็มีนี่ผลไม้เดี๋ยวเราไปดูลมด้วยเราไปดูข้างในกันมีอะไรอีกมีโต๊ะอาหารมีนาฬิกามีห้องแล้วก็นี่มีห้องแล้วก็พี่พนักงานเขานะคะคอยให้บริการอยู่ใช่ตรงนี้นะคะคือห้องนอนห้องน้ำนี่ห้องน้ำเล็กห้องน้ำเล็กครับห้องอาบน้ำครับทุกคนมีตู้กระจกด้วยจะเป็นกระจกนะคะนั่นเองนะคะห้องน้ำมีอ่างน้ำมีอ่างด้วยนี่นะคะนี่นะคะอ่างชี้ใช่ไหมนี่นะคะมีคนแอบถ่ายรูปอยู่1 คนโอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายว่าเนี่ยทุกคนกำลังไม่เมาเรือส่วนบัวเมาเรือโอเคเฮ้ยนี่เรามาอยู่กับใครอ่ะเป็นใครกันตั้งเนี่ยหมายชวนเล่นนี่นะตอนนี้เขาหลับเรียบร้อยแล้วน่าจะมีจนหลับครับทุกคนจะมีจนหลับเลยคือตอนนี้พวกเรานอนตรงนี้สบายมากตรงนี้สบายมากใช่น้องเจ๊บอลและเจ๊ไหมหลับแล้วส่วนตัวก็เมารถไม่ไหวแล้วเมาเรือต้านั่งรถเหรอขอร้องเอาบรรยากาศทุกคนคะตอนนี้คือพวกเราเมาเรือกันหนักมากเลยค่ะทั้งบัวพ่อเบสน้าแนนแม่แหม่มอะไรใช่แม่แหม่มไม่เมานะขอแก้ข่าวนิดนึงแต่ถ้านั่งข้างในเมาค่ะนี่เตรียมถุงมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะกัปตันเรือให้ถุงมานะคะเอามาทำไมทุกคนทายดูเอามาใส่อ้วกค่ะเป็นเรือประมงนะจะปลาเขาแบบจับปลานะก็คือเกาะไข่อยู่ตรงนู้นนะคะเราต้องมุดไปด้านหลังแล้วเพื่อที่จะเตรียมตัวลงสละเรือ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำนะคะใช่เราจะได้เล่นน้ำเลยทุกคนคนอื่นไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเรามาดูบัวกันมีบัวลงเรือทุกคนลงไปลงไปก่อนไปคนดังไม่รู้จักไงนั่งเลยครับนั่งไม่นั่งโอเคไปกันเลยไปกันเลยจะไปกันแล้วตื่นเต้นจังเลยไปละโอเคครับมาที่เลยนั่งอยู่นะโอ้โหที่หมายแล้วพี่หน้าใช่แล้วก็ถึงที่หมายแล้วนะคะฉันลงมาลงในนั้นน้ำเย็นมากเลยครับทุกคนใช่ตอนนี้เราก็ถึงที่เกาะอะไรนะเกาะไข่แล้วน้ำใสมากจากใสๆเป็นสีเขียวสีฟ้าไล่ไปเรื่อยๆสวยมากเลยที่เห็นสดใสแฮปปี้ร่าเริงมากอ้วกแล้วพร้อมดูลายดีกว่าส่วนคนนู้นนะคะก็ไอแลนด์เกิร์ลค่ะสาวชาวเกาะโอ้โหทุกคนคือไม่ไหวแล้วค่ะที่หน้าต้องมาเป็นตากล้องแทนนะคะนี่อุ้ยปลาเยอะมากเลยนะคะนี่นะคะปลาเยอะมากมันมาไม่มาเดี๋ยวเราจะไปชวนเพื่อนๆเดี๋ยวไปชวนบัวกับพี่รุดมาก่อนนะ
บัวตัวนี้คือสภาพบัวไม่ไหวแล้วนะคะทุกคนคือยังไงซิเล่า มึนหัวเอาน้ำมะพร้าวค่ะ คือบัวมึนหัวมาก ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันนะทุกคน ใช่นี่เราจะไปดำน้ำดูปลากันนี่พี่นาก็รออยู่ตรงนู้น พอดำเอาหัวลงไปในน้ำปุ๊บน้องมาจุ๊บหน้าเลย น้องมาจุ๊บหน้าเลยเกือบกรี๊ดไปแล้ว1 ที เฮ้ยน้ำมันเข้าท่อน้ำมันเข้าท่อ ครับนี่ ของเยอะนะนี่ไตตันนะคะนี่ไตตันไปแล้วค่ะ มาเดี๋ยว ไตตันลอยไปแล้วค่ะ ดูพี่บัวมาแล้ว พี่บัวมาแล้วตบมือเย้บัวเดี๋ยวใหม่ช่วยเล่นบัวมาดูปลาก่อนมาดูปลา จับเอ็นลูกมาจับลูก โอเคปลาไปแล้วมาเร็วโอ้มีพลังนะเนี่ยเราอะ พลังค่ะพลัง แปะสมกับเป็นสาวชาวเกาะภูเก็ตเดี๋ยวเราก็จะนั่งเรือไปดำน้ำกันเลย300 เมตรค่ะ3 เมตรพอ 300 เมตรไม่ต้องไปดำแล้ว ขึ้นบนเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช่ครับเพื่อจะไปอีกเกาะหนึ่ง ไป ใช่ ไปดำน้ำครับ ไปดำน้ำไม่ไป ใช่ ลึก3 เมตร นี่เห็นไหมตรงนี้ครับที่เราผูกทุ่นตรงนี้เพราะว่าเราทำสัญลักษณ์ไว้ว่าตรงนี้มันมีนีโม่ครับ เฮ้ย นีโม่ของแท้เลย ไฟม่วง ที่อยู่ในดอกไม้ทะเลนะครับ พวกใส่ไม่ได้เลยพี่บัวจะไปไหม ลุดลงมาแล้วนะคะลงมาเลยลงมาเลย3 เมตรเอาบัวลงมาสิบัวให้มันรับไหมบัว ลงไปเฉยๆมันลอย เจ็บกี้ นีโมอยู่นี่นะเฮ้ยนีโม ไหนอะ นี่ตัวเนี้ยนะเดินไปไหนแล้วนี่พวกเราแชร์แล้วเราคือว่ายกลับไปหากล้องเราไปวะไปอยู่ที่เดิมวะ ไอ้ชุย นี่เจ้าปลาวานนะคะปลาวานหนีบนิ้วปลาวานหนีบนิ้วนะวานยุทธนะคะ เราว่าอยู่บนเรือจะได้ ทุกคนคะตอนนี้มันจะมีภาษาตอนดำน้ำนะคะ เวลาเราดำน้ำเราจะมีภาษาบัว ให้น้องกับทุกคน อ้าวบัวอยู่นี่พอแล้วพอแล้วฉลามจะไปเขาจะไปเร็วเขาจะไปเร็วเขาจะไปเร็วฉลามจะไปเขาจะไปเร็วเขาจะไปเร็วเขาจะไปเอาขึ้นมาเขาล้อเล่นมันเป็นฉลามที่ไม่กัดเราอะไรตัวใหญ่ไหมคะฉลามดำ ตัวกินคน มันตัวไม่ใหญ่มาก มันเป็นฉลามเบบี้ชัก ใช่เบบี้ชักอะเขาเอามาเล่ให้เรากินกับวาซาบิทุกคนกำลังจะตกปลานะคะกลัวก็ตกอยู่แต่ว่าตกอยู่ในฝัน